สุดยอดเลยร้านที่น่าเอาโคโยตี้มาไม่ใช่พี่ตี้บุญกวบทุกคนมันกูมา2 ลูกกองทักทายนะครับบุญลือเต้นรถเบอร์ 2นวนครนะครับโอ้โหโดนไฟเข้าไปโคตรสวยเลยวะเพื่อนไฟแสงสีทำให้ผีเป็นคน